3 2 1เอาใหม่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องริวชาแนลต่อมือจริงๆต้องเรียกว่าเป็นการรีแอคย้อนหลังมากๆตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่ทำเพราะกลัวว่ารีแอคเราอ่ะมันจะแบบไม่เหมือนครั้งแรกที่ดูเพราะเราอ่ะดูกันไปแล้วแต่ว่าทางแบบน้องๆที่แบบมาคอมเมนต์แบบอยากให้ช่วยรีแอคหน่อยอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าถ้ามาดูย้อนหลังเนี่ยเขาเรียกว่ารีแคปจริงๆเราตั้งโพลไว้3โพลเลยแต่ว่าเป็นโพลเนี้ยขึ้นมาเป็นโพลที่แบบทุกคนอยากให้แบบช่วยรีแคปเป็นอันดับแรกๆเลยก็คือโรงเรียนปักธงชัยกับนาหลวงซึ่งเอาพูดตรงๆตอนที่ดูรอบแรกอ่ะก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่สูสีมากแบบครูเนาะก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะเสียงดีแบบโรงเรียนแรกก็เสียงดีโรงเรียนที่2ก็คือแบบโอ้โหดีเหมือนกันใช่ไหมจริงนี่ไม่ดูเต็มแต่นี่ดูแบบที่ตัดมาใช่เธอไม่ดูเต็มเลยใช่ไหมนี่คือครั้งแรกที่จะดูเต็มปะใช่ถูกจะดูแบบตัดมาแบบว่านาหลวงร้องเพลงนี้พระคนชัยร้องเพลงนี้เธอดูยังดูแล้วดูพร้อมกับฉันเธอจะมาโกหกคนดูไม่ได้ไม่ดูพร้อมกับฉันนั่นน่ะดูแต่ว่าดูแบบไม่ได้เยอะถูกไหมก็ดูแบบเพราะว่ามันมีอะไรที่ต้องทำงานช่วงนั้นมันยุ่งอยู่ก็เลยเดี๋ยวจะมาดูอีกรอบนึงว่าร้องเพลงอะไรตอนนี้ก็จำไม่ได้ว่าน้องร้องเพลงอะไรเดี๋ยวดูคลิปนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงช่วงแบบกรรมการอะไรอุ๊ยใครดูค้างไว้กรรมการอาจจะไม่ได้ฟังกรรมการพูดเพราะเรารู้แล้วว่าใครชนะแต่ว่าเราจะเอาวิเคราะห์ในเป็นกรรมการเคมกรรมการดูเพลงแล้วกันว่าคนใช้แข่งกับนาหลวงเหรอใช่อันนี้ก็เราเป็นกรรมการเองฟังจากเราบ้างสวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวพรชนกละมุนน้อยเป็นนักร้องนำของโรงเรียนลูกทุ่งนาหลวงค่ะผู้อำนวยการฝึกซ้อมคุณครูนิรันดร์มั่นสุทธีค่ะกรุงเทพเหรอผู้อำนวยการโรงเรียนคุณชื่อโรงเรียนเขาดูดูเป็นนาหลวงมาโชว์ในวันนี้นะคะเป็นบทเพลงธรรมชาติโหดและก็จำเสียงหนึ่งพ่อค่ะที่เลือกเพลงนี้มานะคะเพื่อสื่อถึงเด็กกตัญญูคนหนึ่งค่ะที่เจอความกดดันในชีวิตใช่ไหมคะแล้วก็ต้องออกจากเมืองกรุงนะคะเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะคือชอบมากตื่นกันตั้งแต่ตี 4นะคะขนข้าวของทัวร์นะคะแล้วก็มาจากโรงงานหลวงเลยพุ่งมาที่นี่ก็จะแช่งอะไรนะเช้านะซ้อมของพวกเรานะคะก็รู้สึกว่ามีความกดดันและก็ความตื่นเต้นมากๆคืนนี้จะบอกที่ไม่ใช่ว่าไม่ฟังจากเสียงเหมือนพ่อนะแต่ชอบพี่น้องแบบถ่ายทอดเพลงธรรมชาติโหดแบบเราฟังมาเยอะแต่แบบสนับสนุนใจดีด้วยนะคะสำนักงานเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็อย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนนาหลวงด้วยนะคะ FC น้องใบบัววงเสียงดีมากจริงน้องเขามากฉันอยากรู้ว่าคนนี้ทำไมใส่ชุดไม่เหมือนคนอื่นเขาเป็นตัวเด่นในการเขาเป็นตัวเหมือนเป็นตัวลูกปะตัวลูกของพ่อแม่ใช่ไหมจะมีแดนเซอร์คนหนึ่งที่แบบโชว์เยอะมากอ่ะดนตรีดีอยู่ใช่ไหมโรงเรียนนะจำไม่ได้จริงน้องเสียงใสมากเลยอ่ะความสั่นๆแบบจะร้องไห้พอฟังแล้วมันแบบชมเป็นครั้งที่2แล้วบ็อกกิ้งโรงเรียนเนี่ยดีมากดนตรีดูดีนะมีเสียงฟ้าผ่ามีแบบเบาเลยดีทำจากเสียงฟ้าผ่าคือทำจากมันมีในคีย์บอร์ดป่ะ
นักร้องดีภาพมันไปด้วยกันหมดเลย อันนี้ก็ชอบ เป็นการทำอะไรง่ายๆที่แบบดูแบบดูเข้าใจอ่ะน้ำท่วมนะอะไรเงี้ย โอ้ยโบเก่งมากเนาะขอชมจริงๆ นี่น้องลืมเอาอันนี้ออกแล้วกำไรอ่ะยังมัดผมอ่ะใช่ไหมแต่น้องหน้าเหมือนแอนอรดีมากเลยบางมุมหน้าเหมือนแอนอรดีอ่ะ and already บางมุมนะบางมุม เสียงก็ ทุกคนว่าไงเหมือนแอนอรดีไหมถ้ามันแปลกอ่ะ ท่าแปลกอ่ะ ถ้าเต้นนะถ้าโรงเรียนเนี่ยเขาจะเล่นท่าล่างเดียวโรงเรียนอื่นเขาไม่ค่อยนอนลงไปเล่นเลยเดี๋ยวเขาจะสื่อถึงดีนี้นะจะเป็นไปได้เจ็บมันต้องแบบชอบอื่นแบบนี้ใครสอนเราเลยนะใครสอนเราทุกคนบอกเลยนะ ท่ายากมาก แล้วสวยคือมันต้องเท่ากันด้วยนะ ฉันชอบตอนนี้มากเลย มาก อันนี้ดูครั้งที่สองแล้ว ความชอบคือแบบเนาะ โคตรถืออู้หู มันเป็นตบจริงนะ ต้อง มัน จริงเลย เป็ อ่ะ นการแบบจับ ใช่ ดูครั้งแรกอะรู้สึกเหมือนคนนี้เลยจริง เนี่ย คือเคยชมมาแล้วว่าแบบโรงเรียนเนี้ยเล่นละครถึงมาก เนี่ยชอบฉากบ้านแต่งมากเข้าใจดนตรีโคตรจะดี ๆ โอ้ยทำไมทำแบบนั้นน่ะ แจ๊ดเตะไอ้บ้า เออ อะไร ไอ้ อ่ะ บ้า เดี๋ยวฟัง เมโลดี้อะดีมากเจ็บไม่ได้ครับ ไม่ทุกการขึ้นของ อันเนี้ย การร้องอ่ะ มันดีอ่ะ อันนี้เขาแทนเกวียนใช่ไหม นักร้องเอาอยู่นะ มา น้องเก่งมากๆถึงบอกอ่ะ ดนตรีอะเหมือนมีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นสองสามชิ้นนะแต่แบบเสียงโคตรเพอใครสอนนักร้องอ่ะครูสอนร้องคือใครบอกมาเลยดิ ขอชม แต่ว่าแก้วเสียงน้องก็คือสุดเลยนะ ใช่ สุด ใส่ จริง มาก ก็ไม่มีคน คำว่าไม่อ่ะไม่ เข้าได้ โอ้โหท่านี่ยากมากเลยนะ อั ท่าน ที่ เนี้ย จะพิมพ์ อันเนี้ยคือแบบคือที่สุด ที่ตกกำลังกายมันจะมีท่าอะไรเก่งๆแบบเนี้ยที่แบบนี้ยากมากเลยดนตรีเขาก็ดีอะว้าวตีกลอง เก่งเนาะ เออเก่ง ที่สองเลยนะ จำเสียงเดิมพอแต่นี่ขอพูดอย่างหนึ่งนี่ไม่ค่อยชอบชุดเท่าไหร่ จุดขาย ชุดแดนเซอร์เลย เขาพูดที่บอกว่าถ้าเป็นแบบบ้านๆถ้ามีเพจ อ๋อโอเค ใช่ไหมฉันพูดถูกไหมทุกคน โอเค ถ้ามีเพจ อันเนี้ยตอนดูรอบแรกคือแบบนึกว่าเปลี่ยนนักร้อง ว้าวมากแล้วแต่ง ว้าวมาก อ๋อ เปลี่ยนแล้วเหรอ แต่งดีอะแล้วร้องดีแล้วดนตรีดี ออกเดินทางหากินตามฝัน ต้องชื่นชมครูชื่นชม ความหมายดี นักร้องคือเลือกคนที่ร้องเสียงสื่อสาร คือพิธีกรเลิศไม่ต้องพูดร้องให้จบ ปกติพิธีกรจะมาพูดเนาะอันนี้เปลี่ยนมาเป็นร้อง อืม เลิศ น
อ่ะโรงเรียนเนี้ย มีจะเล่นท่าว่างเดียวอันนี้ก็เป็นซิกเนเจอร์โรงเรียนนี้อยู่ เหยียบย่องเยื้องยางจำหา ตัวนำเลิศนะ เพลงนี้ชอบมากเลยเนี่ยชอบเพลงสองมาก กลายเป็นว่าชอบคนละอย่างเป็นชอบเพลงแรก แล้วใจหา แล้วผมชอบเพลงสองมาก สงสารแท้สงสาร โอ้ย แท้จับใจ เขาร้องถึงมากอ่ะ คงหนีไม่ได้เพราะทั่วหน้าได้ดินแดนเหยียบย่องเยื้องยางปลายทางที่ต้องให้พ่อแม่ กันอยู่ปะ น่าจะเป็นลูกมันอยู่ ดูดีอ่ะ ขอช่วยกันได้ เขาเปลี่ยนชุดเหรอใช่ปะเปลี่ยนชุดตั้งเดี เดี๋ ย ยว วเขารู้ไหมไม่เปลี่ยน ใส่หมวก ใส่หมวกเฉย เหมือนแบบใส่หมวกให้ดูเหมือนทำงานกรรมกรอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเขาจะมีการแบบเลื้อยอย่างเงี้ยเยอะมากเลยอ่ะ นี่อ่ะ สวยนะตัวเอกเนี่ย ไม่ต้องห่วง แล้วลายเขาชัดด้วยลายเต้นเขาอะ จำไว้ใจลูก เสื้อหล่อจัง สาว เนี่ยคุณขวานเนี่ย หล่อทั้งคู่เลยคนนี้ก็หล่อ พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดายลูกจะหามา น้องไม่บัวหรอ อืม เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอเหยียบย่องเยื้องยางลูกหางก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวงไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อเพราะในดวงจิตลูกรู้ผิดรู้พอขอตอบแทนแม่พ่อลูกจะไม่ท้อขอทน กองแน่นมากแล้วเป็นผู้หญิงอ่ะ กีตาร์ปาเล่นดีนะได้ชูดนตรีแล้วเลยเนี่ย อันนี้ส่งเงินเดือนเนาะ เหยียบย่องเยื้องยางลูกหางก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวงไม่ต้องห่วงหรอกแม่ ใช้ท่าเลยเยอะแล้วมันสวยเนาะ เลื้อยแบบสมูท จิตลูกรู้ผิดรู้พอขอตอบแทนแม่พ่อลูกจะไม่ท้อขอทน อาชโนขึ้นมา แทน นี่เราแอบหล่อนะ ไม่ร้ายเท่าไหร่เนาะเอาจริงๆหน้าอะ หน้าหล่อ แต่ตอน ห ต น้า บ หล่ อะ อ แต่ตอนตบอะลายมาก เก่งมาก ฟังคอมเมนต์จากครูบอส ชมนักร้องอ่ะรู้สึกเอาจริงๆคือรู้ผลแล้วแหละว่าใครชนะแต่ก็คือแบบว่ารู้สึกเสียดายนักร้องรู้สึกว่านักร้อง เจอเร็วไปหน่อย ถ้าจับฉลากผิด เนาะนิดนึง หรือว่าเขาจับให้หรือว่าเราจับกันเอง เขาจับให้ เขาจับคู่กันให้เหรอ หรือเปล่า ไม่นี่ว่าเขาจับฉลากกันมาก เพ กว่า ราะ ว่าจะไป ปกติทุกรอบเขาจะให้ไปจับฉลากว่าจะได้เจอใคร ถ้างานหลวงไปอยู่แบบคู่กับโรงเรียนช่วงแรกๆอ่ะ1-2อะไรอย่างเงี้ย อาจจะ อาจจะไม่ใช่แบบว่าโรงเรียนใช่อาจจะจับให้ที่ไม่ใช่เจอแบบประคนชายแบบนี้เนาะ ไปเจอโรงเรียนอื่นแต่ก็ เออ ถ้าเจอยุพราชอ่ะ ก็จับมาอีกแล้ว กลับมาอีกรอบนึงเนาะอย่าเพิ่งเจอกันเลย ใช่อย่าเพิ่งเจอ คืออยากให้ได้เข้าไปแบบ
อยากฟังน้องใบบัวร้องอีกรอบ อีกสักรอบจริงๆแนะนำนะคือถ้าใบบัวแบบไปลงตามแบบรายการประกวดอื่นพร้อมเชียร์มากเสียงดีมาก เอาจริงๆพูดตามจริงคือเสียงน้องใสมาก ทุกการขึ้นของแต่ละท่อนคือแบบโอ้โหบาดตาบาด เหยียบ ใจ ย่องเยื้องยา ฉันชอบเพลงที่2มากกว่าเพลงแรกเพราะว่ารู้สึกว่าเพลงที่2มันได้วอร์มแล้วเสียงมันก็ดีขึ้นแต่ว่าอย่างที่ครูสลาบอกว่าอินเนอร์อ่ะมันเศร้าไปนิดนึงแต่ฉันก็รู้สึกว่ามันก็เศร้าจริงแต่ว่าฟังอ่ะมันก็เพราะกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้เสียงมันมาแล้วอ่ะแล้วน้องก็เศร้าจริงอะไรเงี้ยส่วนตัวฉันชอบเพลงแรกมากกว่าเพราะว่าเหมือนน้องเอาอารมณ์ไปใส่ในเพลงมากแล้วแบบชอบเพลงแรกใช่ฉันรู้สึกว่าน้องแบบใครชอบเพลงที่2โหวตเดี๋ยวนี้ตั้งโพลใหม่แล้วน้องเหมือนแบบว่าเพลงแรกอ่ะน้องไปกับสตอรี่การแสดงของน้องแบบทำแบบว่าทั้งจนทั้งเจ็บเหมือนโดนตอกเล็บอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบนั้นน้องแบบใส่ฟีลลิ่งดีมากแล้วชอบเพลงแรกนี่ก็ชอบเพลงแรกรู้สึกว่าอารมณ์แบบอารมณ์ถึงเพลงที่แต่ถามว่าเพลงที่2ก็ดีใช่เพลงที่2ก็ดีแต่เพลงแรกก็ดีชอบเพลงแรกเพลงแรกถึงกว่าแค่นั้นเองได้ถูกโชว์แดนเซอร์จริงๆครูเทียมติว่าถ้ามันยากไปใช่ไหมถ้าฉันรู้สึกว่าดนตรีมันแบบหนักอ่ะถึงดนตรีมันเล่นดีเล่นหนักเนี้ยคือถ้าองค์รวมดูไม่ติดนะเพราะว่าบ็อกกิ้งสวยอะไรสวยแต่ว่าแอบถ้าจะให้ติดนิดนึงก็คือรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเท่าเทียมกันแบบคือตัวเล่ามันซีนเยอะไปนิดนึงฉันส่วนตัวฉันก็มองอย่างนั้นเหมือนกันหมายว่าแบบเขาพุ่งไปที่ตัวนั้นคนเด่นเลยเต้นเก่งเลยเต้นเก่งทุกคนอยากให้แบบว่าถ้าจะมีตัวลูกก็มีตัวลูกไปเลยที่ไม่ใช่แดนเซอร์ไปเป็นลูกอะไรอย่างงี้ใช่ฉันก็คิดแบบนั้นแต่ฉันไม่เห็นด้วยกับพวกหล่อนไม่เป็นไรเพราะฉันว่าถูกต้องมันทำได้เหมือนกันใช่ไหมไม่อันนี้แค่แบบอยากจะแบบมองใช่ว่าไม่คือถ้าเราได้เห็นภาพแดนเซอร์ทุกคนเต้นแบบพร้อมเพียงกันด้วยลายเดียวมันก็จะแบบอีกแบบนึงแต่อันนี้คือมันมีความแบบคนนึงโดดขึ้นมาก็เลยแบบมีความแบบแต่เรื่องชุดนี้ต้องห้ามติดกับเพจใช่ไหมถ้าเป็นชาวนาถูกคุณจะบอกว่าเขาเคยพูดไว้ตอนปีไหนก็ไม่รู้เขาบอกว่าถ้าเป็นชาวนาแล้วแบบยากจนหรือแบบทำนาชาวนาที่ไหนจะมีเงินไปซื้อเพชรซื้อพอเขาอย่างนี้คุณชุดมันก็ไม่เข้าเลยโอเคนึกออกไหมจริงไหมโอ้โหก็ถูกเขาก็คุณเดียวก็บอกว่าถ้ามาแบบชุดเรียบไม่มีผ้าขาวม้าเนี่ยถูกไหมคนสอนได้ทำตามที่คุณเดียวบอกแน่นอนเก่งมากเก็บรายละเอียดคนสอนทำกันบ้านมาดีแล้วดนตรีดีมากเพราะท่อนแรกของทั้ง2เพลงจะมาด้วยแบบเบาๆดนตรีไม่กี่ชิ้นเพื่อโชว์เสียงนักร้องฟิลสะอาดสักท่อน B ท่อนหลังท่อนแรกไปแล้วมันจะเป็นดนตรีแบบเหมือนเขารู้จุดเด่นของเขาว่านักร้องเขาแบบดีเนาะคือจุดขายเขาก็เหมือนเล่นให้ส่งนักร้องไปเลยเอานักร้องเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโรงเรียนนั้นไม่มีเครื่องไทยรู้สึกตั้งแต่ผมไม่ได้มีเครื่องไทยก็เป็นดนตรีแบบปกติเลยกลองเบสกีตาร์แล้วเธอชอบอันนี้ด้วยป่ะเสียงฟ้าร้องฟ้าร้องทำจากคีย์บอร์ดจริงเหรอไม่เข้าใจแบบต้องตีสังกะตีเหล็กอะไรเงี้ยใช่ทั้งคู่เลยนาหลวงกับประคนชัยนะไม่ฟังฉันฟังแค่ประคนชัยฉันยังไม่ได้ฟังโอเคฟังอีกรอบนึงจะลืมไปแล้วดูไปแบบ3 ห้ามไปฟังนางสาวยานิสาชมเชยเป็นนักร้องนำวงดนตรีสีฟ้าขาวโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมค่ะและสำหรับวันนี้นะคะพวกเราได้นำบทเพลงอาลัยรักและก็หน้าแป้นคือหน้ามันแบบรับกับเอาไว้ใส่กับชดาอะไรเงี้ยก็โชว์ของเรานะคะก็จะเป็นโชว์ผสมผสานวัฒนธรรมอีสานใต้ของบ้านเราค่ะมาแสดงให้ทุกคนเห็นค่ะแล้วก็มีการได้รำด้วยค่ะก็คือยังไม่ฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนมากยังไม่ทาลิปแล้วแบบเหมือนมากันมากๆก่อนทนเหนื่อยแล้วก็สู้ด้วยกันมาแต่ว่าเนี่ยรักกันเหมือนครอบครัวมากสุดแล้วดนตรีเป็นไงไม่ได้สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอขอบคุณผู้สนับสนุนและผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนายประเสริฐชัยพิศาจรำแล้วก็ขอบคุณคุณครูและผู้ใหญ่ใจดีคุณครูต้องยอมรับนับถือสุดท้ายนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเขาบอกว่าโรงเรียนนี้ทำเป็นเองแบบโรงเรียนประครูในโรงเรียนทำเป็นเองแล้วก็ลูกศิษย์มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยในการกลับมารายการชิงช้าสวรรค์2022ในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วจะโหดเป็นไงแดนเซอร์ประคนชัยมาเมียนหน่อยว่าครูโหดไหมครูโหดไหมพร้อมแล้วนะคะฉันพบกับโรงเรียนประโคนชัยวิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์ใน2 บทเพลงอาลัยรักและเพลงกล่อมค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะอาลัยรักนี่ติดภาพของจูนพระปฐมมาเพราะนี่ชอบมากเดี๋ยวมาดูประคนชัยเมื่อกี้ให้เป็นกล้ามเสื้อแขนกุดเฟลไหมนี่เรามีแอคผู้ชายเหรอเรื่องอ่อนช้อยบุรีรัมย์นี่เขาจะเป็นฟิวอะไรนะ
อุณหภูมิอะไรนั่นใช่ไหมพวกแนวนั้นใช่ไหม ปากแดงอะเป็นโรงเรียนแรกที่ทาปากแดงจนช้ำเนี่ย ฉันช ช อ อ บบ ได้ยินเสียงซอปะ ชอบการแบบเขาเรียกอะไรนะ หรือ ยักคอกับการแบบกดเอวกดตูดกดนมมันแบบ คือรู้เลยว่าลำเป็นลำเป๊ะ แล้วลำเด็ก ฉาบเชิกอะ มันไม่ได้ว่าซ้อมแบบลำได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้ซ้อม ถูก มันต้องซ้อมมาเป็นปี2 ปีได้ บัด อะ นี้กระบวนทัพพร้อมแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ แม่ทำดีมาก เด็กพวกเนี้ยมันได้ออกงานรำบ่อยแน่เลยอะรู้สึกเพราะเขามีจริตมีอิน การรำแล้ว มันซ้อมอย่างเดียวมันออก มันไม่ใช่แค่แบบรำเฉยๆเนาะมันต้องมีอินเนอร์เนาะ เวรกรรมเราแล้วควัน หวาน เวลาสายันมีเราต้องจากกันแล้ว แล้วเหมือนพ่อแม่ลูกกันจริงด้วยนะ ดูดิคำว่าแล้วว่าแบบลงสุดด้วยนะมาลุกเอื้อนสุดเนี่ยลงใหญ่มากลงมาที่ปอดใหญ่ ใช่ไหม มาก ครูสลายยังแบบ คำรอมากน้องหล่อจังเลยอ่ะ ทูลกระหม่อมเมียแก้วกำของ เก็บรายละเอียดจากผมเลย ที่ดอกอาจารย์ ผู้ชายติดกองนี้ดูดิ ถ้าไม่เหมือนโรงเรียนไหนเลย แม่ทำดีมากเลยอ่ะ คือ ไปถึงเรา ชอบเสียงป้าสีตานักร้องอ่ะ โอ้ถ้าทำกันเองเราทำได้ดีขนาดเนี้ย หล่อ ดีมากเลยอ่ะ ฉากสวยอ่ะ แต่นี่ไปอ่านมานะเขาบอกเขาเก็บดีเทลดีมากเลยเนี้ยแต่ว่าเอานิ้วแตะปาก มีชอบอันนี้มากอันนี้ดีมาก เนี่ยซองเนี้ยซองกันตรึมป้าเขาเรียกว่าซองอะไรใช่ไหมกันตึงไหม ชอบกันตึก หรืออาจจะเป็นของจริงก็ได้นะ คือมันมีชื่อนะสกัดตึกคือมีจริงแต่ เอ กู อมันเป็นซองกันตึงนะเพราะว่าเนี่ย แต่กูขำมึงจริง เพราะใช่ไหม ลูกอ่ะเล่นดีมาก เสิร์ฟเลย ลำคอแบบเยี่ยวตัวพอดี เสร็จสึกพี่จงนึกถึงน้อง อย่าให้ต้องมองเฝ้าคอยชะเง้อเมื่อ ผมแม่งทำโคตรเป๊ะอะตีแบบ พึ่งน้องเขาตัดจริงกับผม ตัดจริง อ๋อ ดิ มันเพิ่งรู้เลยว่าใส่อะไรอะใส่เน็ตอะ ห่วงลูกห่วงเมียบ้าน อ๋อมีธนูเอาดีเทลดีจังเลยอะ เดี๋ยวน้องเขาใช้ชีวิตยังไงวะ เอาเดี๋ยวมันก็ยาว แต่จุดเด่นของโชว์เนี้ยเป็นลูกนะ ใช่ ลูกมันเป็นคนเล่าเรื่องเนี่ยหน่อยอย่างเงี้ยน้อยมันน้อยจริง มันเนาะ สุดอ่ะสอนเอาได้จริง ชอบอันนี้มากตอนฉันดูอ่ะ เปิดแล้วมันแบบมันว้าวเนาะ จริงแล้วเด็กดูเด็กว่าอะไรเนี้ยแบบโอ้ยดีเวอร์ ทุกคนบนหิ้งผามีผลไม้นะผลไม้สดทั้งบ้าน เขาวาง เนี่ย ใช่ไหม ดอกบัวหรือผลไม้ ดอกบัว โอเคเป็นดอกไม้สดใช่ปะ น้องคนนี้ชื่ออะไร รีบไปเถิดนะไปทำตามหน้าที่ขอให้โชคดี มีชัยชนะกลับมา ก็มาระเตงใจกระเต่านำรุม สิ้นพระชนชีพในสนามรบแล้ว บัดนี้ไพร่พลล้มตายกันมากโข
ไม่อีทระปุระต้องตกเป็นมือขึ้นแห่งสรวะ องค์ธรณินทรเทวะ ต้องเป็นเฉลยศักดิ์ในวันพรุ่ง พระพุทธเจ้าค่ะ เธอสัตว์นี่คืออะไร เป็นแบบตัวประกันของเราเหรอ เป็นเชิงเลยเหมือนพ่อคุกมันไม่รู้จัก อันนี้อย่างหนึงคือเนี่ยฟังท่านเนี่ยแปลไม่ออกแต่ชอบมากเลย เสียงเหมือนคนที่ร้องเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะมีคนที่ทำเพลงอะไรที่อย่างเงี้ยอันนี้ภาษาอะไรเขมร โอ้โหอะไรอย่างงี้น่าจะนี่แหละเนาะ ชาบูเอลดีมากน่าจะเดบูมันดูนะ ถ้าขึ้นมาดูนะเหมือนมูมาก เอามันเหมือนจริงเลยนี่ คือเอลอะไรอย่างเงี้ยดูดิฟิวแต่มุมข้างหล่อมากเลยมิสเตอร์สตาร์น้องน่าจะได้นะลองมาลงกันแบบปั้นหุ่นจริงๆโอ้น้องคนนี้ร้องไห้มาแต่ไกลเลยเนี่ยแต่ลายมันสุดจริงเนี่ย เอาแต่เป็นเสื้อเนาะเป็นเสื้อ เนี่ยดูดิแล้วกล้องหลับกับคนหลับ ชอบอ่ะ คือชอบนักดนตรีที่ใส่ชุดแบบเข้ากับทุกอย่างแต่ว่ายายตัวเลิศเนี่ยยายตัวเล่าเรื่องเนี่ยสองคนเนี่ยดีมากเลยเก่งนะโอ้ใส่ใบเมื่อกี้ดูนะเข้าใจ ร้องเพอมากเลยอ่ะ หุ่นดีกันทุกคนเลยเดนเซอร์แล้วเขาคุมมาก แต่ร้องแดนเซอร์คือร้องจริงนะร้องแบบปากร้องไม่ได้สนใจว่าหน้าตัวเองจะไม่สวยเลยอ่ะ แล้วซึ่งจริงๆคนเป็นแบบนั้น ใช่คือบางโรงเรียนคือร้องปลอมมันร้องห่มสวยบางทีมันดูออกไงแต่นี่คือร้องแบบร้องปากคว่ำอ่ะ ร้องเทมันร้องได้มาเลย น้องเขาคุมหุ่นแบบเท่ากันทุกคนเลยทุกคน ตัวใกล้ๆกันนะอย่างเงี้ยเนาะ แต่ครูน่าจะพูดมาดูแล้วแบบซ้อมหนักเลย ร้องได้ขนาดนี้ซ้อมไม่รู้ว่ามีเวลานอนไหม จริง กว่ามันจะเป็นขนาดนี้ได้มันต้องหนักมากจริงๆเนาะ จริงเป็นเด็กต้องใจรักกับ ใช่ถูก นี่ร้องมาแต่งหน้าเบาแต่มันดูแบบ แต่ดูตัวนะ เบาแต่แบบพลังมีเสื้อผ้านี้ ร้องกันจริงจังมากเลยอ่ะ ผู้ชายเขาก็เต้นดีเลยนะมีแค่ตีใครตลอดเวลาเลย เนี่ยดูดิร้องแบบร้องจริงจังอ่ะ แต่ชอบซีนนี้นะชอบซีนวงกลม เนี่ยเหรอ แล้วก็มุมสูงมันดูแบบ มันเห็นการเล่นที่แบบหมุนตัวคือแบบเป๊ะ ลูกตื่นแล้วอ่ะ ซีนนี้สวยใช่ฉากนี้ คือเอาลูกไปไหนอะ เฉลยศึกเขาก็กดยศเนี่ย ก็เหมือนต้องไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่แบบ ไปอยู่ที่เมืองเขา นี่ไงที่ถอดไอ้นี่ใช่ไหม เนี่ยซ้อนเนี่ยคือมันมีมนต์ขลังอะเวลาฟังเสียงซ้อนแบบเนี้ย วิถอดน้องหมดเลยอ่ะ น้องมออะไรอ่ะคือสมบทบาทนะแบบ เก่งนะ เด็กอ่ะ เอ้าคนหอบเปรย์ร้องไห้ป้าเมื่อกี้นะอินเนอร์เขามากันหมดทุกคน ใช่เขาคุมแบบคุมแบบ เหมือนแบบจะต้องร้องก็ต้องร้องให้หมดเลย
เด็กก็ร้อง ร้องคือแม่งอ่ะเนี่ย ร้องหมดโอ้ยคนรู้ เนี่ยคนถือลมก็ร้องก็เปลี่ยนนะเสื้อเปลี่ยนชุดหรอ ว่ะเปลี่ยน ก็เปลี่ยนกันหรอ เปลี่ยนเร็วเนาะ ไม่ได้สังเกตคือไม่ได้สังเกตเลย 3 ชุด คือที่เที่ยวมันดูครั้งเดียวมาได้จริงๆ อันนี้คือใครคนเนี้ยคือเทพเจ้าอะไรเนี่ยใช่ไหม มันแต่คนเดียว ร้อยบูชาพระเจ้าฟ้าและปกป้อง อะไรหลุดมานะ เอฟเฟกต์ เนี่ยมันเก่งนะเดี๋ยวจะซื้อครับเนี่ยจับเดี๋ยวไปออกเนี่ยต้องเป็นคนลำเป็นอย่างนี้แหละจะบอกว่าครูเก่งมากสอนเด็กรุ่นภาพมันต้องเหมือนรุ่นใหญ่ อันนี้แม่คิดถึงลูกเนาะใช่อาจจะเป็นนางไม้ก็ได้นะมีต้นไม้ ให้ฟากฟ้าคงเป็นเทวนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแหละให้ฟากฟ้าปกป้อง 2 เพลงที่แพนเค้ก ไม่ธรรมดา ตอนนี้คนติดตามประมาณ 601 คนแล้ว เพิ่มช่วย ก กั ด น ซับ กด สไครต์ด้วยนะ ซับสไครต์กันด้วยนะทุกคน ขอให้ได้1,000 1,000เร็วๆแล้วกันมันก็แบบเหมือนกระดิบกันทีละนิด ข้อสัมพันธ์ ช่องน้องใหม่อย่างเรา อาจจะขอรีแอคขอบอกเลยนี้ก่อน ฉันชอบทุกอย่าง ของประโคนเหรอ ถูกโดยเฉพาะดนตรีฉันชอบดนตรีมากเพราะว่าดนตรีอ่ะเอาเครื่องไทยมา เครื่องไทยแล้วก็เป็นไทยแบบไทยทางเขาด้วยไทยบุรีรัมย์ เฮ้ยขอขัดแบบนึง เอาจริงๆนานๆทีจะเห็นแบบเคนบอกว่าชอบ ฉั ทุ น กอย่าง ชอบทุกอย่างเลยในโรงเรียนนี้ลงตัวมาถึงแบบไม่มีใครเหลื่อมใครโชว์แต่ว่าแต่ให้ตินะจริงๆไม่ได้ตินะมาถึงแบบถ้าดูแบบปกติอ่ะ แต่พูดอย่างเงี้ยคือติละ ไม่ใช่มาถึงแบบ ลองติดู ถ้าอยากให้เพิ่ม อืม แต่ว่าถ้าถามว่ารอบนี้ดีไหมดีมาก อืม ก็ยืนคู่กับยุคพระราชได้สบายๆเลย อืม ก็ขอให้ใหญ่ได้เจอกัน เขาเจอกันเธอ หล่อนจะไม่รู้ได้ไงหล่อนเป็นทีมงาน ไม่ พอ เขา ยหร น่า อ จะ1-2 โยงมาอย่างงี้ใช่ไหม ไม่หรือเปล่าอาจจะฉลากใหม่ไม่แน่ใจ 1-2 เจอ 3-4 เจอ 5-6 เจออย่าง คน เงี้ย ว่าไง ถ้าเป็นอย่างเงี้ย5-6 เจออย่างเงี้ย แต่อย่าเจอยุค ก็ พ แน่ ระ นอน เล ถ้างั้นน่ะ อย่าเจอยุคพระอะไม่รู้ว่ามันต้องรอวันนั้ ว้าน ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็แบบ เสียดายใครอ่าน ดี สมมติ นะ แต่ฉันว่ามันคงไม่เจอหรอกคงจะฉลากใหม่ก็ขอให้ได้ไปเจอกับ ใครที่แบบสองเวรในยุคพระราชกับประคุณชัย ห้ามเจอกัน ห้ามเจอกันเป็นขาด พูด คือ ถึ อยากให้เข้าไปอาจจะพูดต่อ แต่ว่านึกออกไหมว่าดนตรีมันแบบหนักไปทางเศร้าหนักไปอะไรเงี้ยมันบิวมาแล้วแดนเซอร์แบบหนักหน่วงมาก อันนี้ต้องขอชื่นชมแบบครูจริง ๆ แบบครูเก่งแล้วซ้อมหนักนะดูอ่ะน้องต้องอดนอนนะรู้สึกอ่ะ มันซ้อมหนักอยู่แล้วดูออกเลยอ่ะ แล้ว แล้ว น้อง เปรียบเทียบกับโรงเรียนแรกอ่ะ เดี๋ยวไม่หมด มา แต่ว่าถ้าอยากให้เพิ่มอ่ะอยากให้เพิ่มแบบอีกนิดลองอีกนิดนึง อินเนอร์นักร้องอืม แต่ว่าถามว่าอันนี้พอดีไหมถ้าพอดีนะหมายถึงพอดีแล้ว แต่ถ้าได้อีกนิดนึงมันจะแบบ perfect อืม มากแต่ที่อีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนเนี้ยจะออกไปทางสตริงมันถึงแบบเสียงนักร้องออกไปทางสมัยใหม่ฉันในความรู้สึกนะไม่โรงเรียนประโคนชัยเนี่ย อ๋อโอเค อะไรวะประโคนชัยประโคนชัยฉันรู้ในความรู้สึกฉันรู้สึกว่าเสียงมันเป็นเสียงน้องใหม่อ่ะหมายถึงแบบเพราะน้ำเขาใหม่ๆมันนักร้องรุ่นใหม่ๆร้องแล้วก็แบบเสียงออกมาสตริงสำเนียงสตริงแต่ว่าถามว่าฟังง่ายไหมฟังง่าย แต่ว่าโรงเรียนแรกอ่ะออกไปทางลูกทุ่งมากกว่าในความรู้สึกฉันนะ ฉันชอบแบบนั้นมันรู้สึกแบบ แต่ส่วนตัวนักร้องอ่ะสมมติคะแนนเต็ม10ประคนชัยอาจจะสัก 9.8 โอ้โหไม่ก็ นันหลวงอาจจะ 9.9 สมมติถ้าจะห่างกันก็ห่างกันแค่จุดไม่ได้ห่างกัน 9.8 กับ 9.9เลยเหรอ ใช่ ประมาณสมมติ พอชีดีกันทั้งคู่เลยนะ แต่ ถ้า ส พูด ม กั ม น ติแต่ว่าถ้าให้ฉันก็ให้นักร้องของ นาหลวง นันหลวงแต่ว่าทั้งสองคนอ่ะก็คือแบบเกินอ่ะห่างก็ห่างเลื่อมๆอะไรเงี้ยในความรู้สึก ส่วนตัวฉันบอกว่าฉันมองว่าแบบน้องคนเนี้ยขอเลื่อนให้น้อยลงกว่าอีกนิดนึ ค ง นไหน ของประคนชัย แต่น้องพอแต่น้องร้องเสียงเพอนะ หน้าสวยด้วยชอบ แต่รถ มันดูปั้นไปนิดนึงใช่ไหม ใช่ มันแบบอยากให้รถนิดนึงมันอาจจะสมูทกว่านี้ มันเกรงน้องเกรง
แบบคำว่าน้อยอย่างที่เธอบอกอะแบบ ก็มีคำหนึงชอบมากในเพลงเนี่ยต้องจากกันแล้วอะท่อนแรกอะต้องคำว่าแล้วอะแล้วแบบม้วนมันม้วนสุด เอ อะ อพอมันแล้วถึงมันแบบ อันเนี้ยบวกคะแนนไปเลย แบบกด กดจริงก็กดมีปุ่ม อ มาทำคำก็กดให้เลยคำว่าแล้วคือแบบสุดจริง ก็คือน้องเก่งอะดีๆจริงๆก็ไม่ได้ติอะไรแต่ว่าถ้าอยากให้เพิ่มก็คือเพิ่มเท่านี้ อืม ฝากไปถึงน้องด้วยนะถ้าคลิปนี้ถึงน้อง ส่วนฉันรู้สึกว่านักร้องฉันให้ทางนาหลวงอ่ะนำขึ้นมากว่านี้ แต่ไม่ใช่ว่าประโคนทำไม่ดีนะประโคนก็ดีแต่ว่าแบบ ดีมากแต่หมายถึงว่านี่รู้สึกชอบน้ำเสียงของนาหลวงมันมีความมีเสน่ห์มันมีความ ความลูกทุ่งมากก ความ ว่า แหบความอะไรนิดๆหน่อยๆของเขาว่ามันเลยดูแบบมันมีความแบบโลคอลด้วยแล้วพอมันร้องเพลงที่มันแบบว่า เข้ากับนางเข้า มันร้อง พื้น นางร้องเพลงเข้ากับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกชอบทางนู้นแต่ให้โชว์ทางเนี้ยขึ้นมากกว่าทางนู้นมันดูมีอะไรกว่า โชว์กับดนตรีให้ประคุณชัยแบบ ใช่ส่วนตัวก็ให้หมือน ขา กั ด น เลย มาเต็ม ถู จ ก ริงๆนาหลวงน่าจะแบบแพ้ตรงจุด โชว์ ที่โชว์นี่แหละเพราะว่าประโคนเขามาแน่นจริง ใครจะไปคิดว่าประโคนก็จะมาแบบ อื อื้อหื ม อ ใช่ แต่ไม่ใช่ว่านาหลวงทำไม่ดีนาหลวงก็ดี นาหลวงก็ดีในแบบของตัวเองเว้ย ใช่ส่วนตัวมองว่านาหลวงแบบเคยได้ยินชื่อมาก่อนไหมนาหลวงอะ ไม่เคย พอเห็นอย่างเงี้ยก็ว้าว จำได้เลย นะ นี่จำได้เลย อืม แบบก็คือพูดถึง น้องโมเลยนะมสี่ใช่ปะ มสี่น้องใบบัว พูดตรงๆว่าโรงเรียนแรกๆยังจำชื่อโรงเรียน ปีหน้าแชมป์ออฟปะเนี่ย ลืม แชมป์ออฟเดอะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์เนาะ อืม มีสิทธิ์เข้ารอบชิงแชมป์ฤดูฝน ใช่น้องใบบัว มีอยู่ไหม เก่งมาก น้องอย่าเพิ่งเรียนจบนะน้องมออะไรนะ น้องจะย้ายโรงเรียนไปไหนนะน้องคือ ตัวแม่ของโรงเรียนนี้ ๆอืม คืออยากให้น้องมาใหม่ นาหลวงเนาะ เสียดายไม่ได้มาเจอกันไว้ ใช่ถูก แล้วก็ขออยากให้ประโคนชัยไป เจอยุ กับ วราช ยุวราชเลย ห้ามเจอคู่นี้ห้ามเจอจริงๆทำยังไงก็ได้ อ่ะ เปลี่ยนกฎยังไงก็ได้ ที่เมนมาใน TikTok ของหลิวชาแนลใช่ปะ อืม บอกว่าอาจจะมีสิทธิ์ได้เจอแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเฟกหรือไม่เฟกเนาะไหมเพราะเราก็ไม่รู้ว่า เบื้องหลังเขายังไง เพราะเราอ่ะเป็นแค่ผู้ชมปกติ เราไม่ได้มีเส้นสายเขาอุ้ยเวิร์กพอยทุกคน ใช่ไม่ใช่แบบว่า มีคนมาบอกไงแต่เราก็ ไม่ใช่ ฟังหูไว้หูอะแต่ชนะก็อยากให้เจออ่ะนั่นหมายคืออยากดูต่อ แต่พอมันเจอกันอ่ะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติเจอกันจริงๆ ก็จะเป็นคู่ที่แบบ สนุก เอาจริงๆก็ในใจก็แอบอยากให้เจอนะเพราะมันจะรู้สึกแบบไม่มันก็เชื่อเฉือนกันยังไงว่าใครจะสุดกว่ากัน นี่อยากไปเจอแบบรอบแชมป์ไปเลยให้มันจบ แชมป์ไปเลยเหรอ บางกันแบบเจอ หรื ให้ อ แบ ว่า บ รอบหน้าเขาอาจจะเป๊ะทุกโรงเรียนเป๊ะขึ้น อ่า แต่ทีม เตะกันหมดเพื่อมาสู้กันเลย รอดู อืม อาจจะมีมามืด ก็รอดู เพราะว่าตอนนี้ฉันชอบสั่นกำแพงเพลงเร็วมาก ดูมาแบบตั้งแต่เนี่ย ๆตั้งแต่ดูมาช ตั้ อง บ แต่ เพล ดู งเร็ มาว สั่น เพลง กำแพ เร็ว ง สันกำแพงเนาะ ไม่มีใครทำถึงสั่นกำแพงตอนเนี้ย ฉันยังไม่ได้ดูเพลงเร็วเลยสักเพลง เอ้าโรงเรียนทหกไง ทอหก อ๋อ หรือเขาอยากให้เรียกแค่ เดี๋ยวจบคลิปนี้ไปรีแคปทอหกต่อเลย โอเค ชุดเดิมนะทุกคนจดจำไว้ ชุดเดิม ไม่ต้องซีเรียสกันนะเดี๋ยวจะไปรีแคปทอหกแบบเร็วๆอีกรอบ โอเค นึง อ่ะงั้น ได้ ค ไง ลิป วัน นี้ นี้ คลิปนี้ฝากซับสไครต์นะทุกคนขอให้ถึง1,000 2,000 3,000เร็ว กดตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ฝากไอจีพวกเราด้วยอะ เป็น เคนตึ๊ด เออ แบงค์ตึ๊ด แบงค์ เดล เดล เมล แล้วก็ฝากช่องหลิวชาแนลแล้วก็ไอจีหลิวTNCX ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย